วัสดีครับคลิปนี้นำเสนอขั้นตอนการแชร์จอมือถือ iPad Tablet ขึ้นโปรเจคเตอร์แบบ OEM HY 300นะครับซึ่งเป็นโปรเจคเตอร์รุ่นทรงกระบอกนะครับก็เป็นลักษณะของการแชร์มี AirPlay ก็ได้จากอุปกรณ์ Apple ก็ได้หรือจาก Android ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตโดยใช้อุปกรณ์ Apple นะครับซึ่ง Android ก็คล้ายๆกันตัวนี้เป็น iPhone ปกติแล้วเราสามารถใช้ AirPlay ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทั่วๆไปในการค้นหาแล้วก็ส่งภาพออกนะครับลำดับถัดมานะครับให้คุณมาที่ตัวเลือกที่เป็นการตั้งค่านะครับจะเห็นว่ามีหน้าจอแคชอยู่ตรงนี้สัญลักษณ์นี้นะครับแล้วก็กดเข้ามาคุณจะเห็นชื่ออุปกรณ์ของคุณตอนนี้อุปกรณ์ของผมเนี่ยเป็นชื่อว่า TANSCREEN 42719นะครับหรือจะไปที่แอปพลิเคชันก็ได้มาดูว่าแอปพลิเคชันมีอะไรบ้างนะครับแอปพลิเคชันก็จะต้องเป็น TANSCREEN ซึ่งเป็นแอปที่อยู่ลำดับที่2ในหน้าแอปพลิเคชันรวมนะครับจะเป็นตัวนี้เวลาที่กดเข้าไปก็จะเป็นตัวเดียวกันนะครับตอนนี้อุปกรณ์ของผมเนี่ยเป็นชื่อว่า TANSCREEN 42719นะครับสามารถที่จะดูวิธีได้เขาเขียนมันเป็นไกด์ไลน์ด้านล่างนะครับเขาก็จะมีไกด์ไลน์2ชนิดนะครับเป็นไกด์ไลน์สำหรับ TANSCREEN นะครับแล้วก็เป็นไกด์ไลน์สำหรับ AirPlay จริงๆถ้าเกิดเคยใช้อยู่แล้วก็ไม่ต้องดูไกด์ไลน์ก็ได้นะครับคุณสามารถหยิบ iPhone หรือ iPad ของคุณมาได้เลยให้หยิบ iPhone หรือ iPad มานะครับจากนั้นก็มาที่เลื่อนลงมาตัวคอนโทรลนะครับคุณจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ AirPlay ตรงนี้จะเห็นชื่อของโปรเจคเตอร์แต่ก่อนอื่นต้องเชื่อมต่อโปรเจคเตอร์กับ Wi-Fi ตัวเดียวกันกับมือถือนะครับ Wi-Fi ชื่อเดียวกันจะเป็น 2.4 หรือเป็นคลื่น5 กิกก็ได้จะต้องอยู่ Wi-Fi ชื่อเดียวกันเขาถึงจะเห็นกันนะครับหลังจากนั้นพอเห็นแบบนี้แล้วก็กดเชื่อมต่อครับจะเห็นว่าในจอขึ้นแล้วเป็นจอเดียวกันกับมือถือเลยนะครับแล้วคุณก็สามารถที่จะเล่นแอปหรือใช้งานทั่วไปได้นี่คือการส่ง AirPlay นะครับสามารถเล่น YouTube ได้ถ้าเกิดดูข่าวนะครับผมเปิดข่าววิดีโอนี้เขาก็จะเอาวิดีโอเนี้ยขึ้นไปฉายซึ่งตอนเนี้ยเราก็ไม่ต้องใช้มือถือแล้วนะปิดจอได้เขาก็จะเล่นของเขาไปนะครับนี่คือการแชร์จอของมือถือหรือแท็บเล็ตออกโปรเจคเตอร์ HY 300นะครับก็ง่ายๆเป็นเท่านี้ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ